วันนี้พาลูกหลานมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์นะคะวันนี้แต่วันส่องแสงส่องตาพี่น้องย้อนแสงไฟยังไม่เห็นดอกพี่น้องบ่มันย้อนแสงพี่น้องเป็นย้อนแสงเดียวไม่เห็นทายใส่น้ำก็เป็นดอกพี่น้องเห็นปะโอ้เจ้าตู้น้องเจอรินกับน้องไข่มุกเล่นสกายเลอร์กลางน้ำนะคะเล่นน้ำแล้วว่าอยากขึ้นพี่น้องเจอรินกับไข่มุก